Why put that paper in his mouth and make him be quiet? Ooh. 1, 2, 3, 4. Work slow, it's a game. Never big fights with the girl game. All of my ladies are flying, rolling with keys, it's a female employer. 이 노래는 지금 yeah. 올라타봐 지금 yeah. 복잡되는 리듬 어쩌면 이 또한 또 다른 흐름 yeah. I like the way สวัสดีนะคะทุกคนและยินดีต้อนรับกลับที่ช่องของฉันนะคะ What is up everybody? It is your girl Listen. Welcome back to my YouTube channel and back to another reaction video. ตอนนี้เราจะดูนะคะ Cooking Crush episode 1. Y'all, we're getting our off-gun couple again. I am so freaking excited. This series looks like it's just going to be a cute interaction between, I believe, Gun is wanting to become a chef and Off's character may already be a chef, I believe. But we are going to dive right in. Before we do, if you are new to the channel, go on ahead and hit that subscribe button as well as that bell notification so you don't ever miss out any of my uploads. Y'all ลืมกดไลค์และก็คอมเมนต์ด้วยนะคะได้ตามคุณผมแล้ว you already know what to do. Keep on watching. ดีๆนะเปรม ครับ Oh, he looks so cute. Oh my god, I love Gun. I'm so happy to have them back, y'all. Y'all don't ผมเนี่ย understand. ครับเปรมบ้านผมเป็นร้านอาหารเล็กๆอยู่ริมคลอง ผมต้องตื่นแต่เช้าขี่มอไซค์ออกจากบ้านแบบนี้ทุกวันทำไมผมต้องทำแบบนี้ล่ะครับ What? Why? He said I gotta go to work. เพราะนกที่ตื่นเช้า คือนกที่จับหนอนได้ก่อนไงล่ะหนอน Ooh, a literal worm. จะได้รู้ไงจ้าว่ามันสดจริงนะ She said plink. ชอบทำอาหารและอยากเรียนทำอาหารมาตั้งแต่เด็ก ถามถึงชีวิตผมไม่มีอะไรมากนอกจากการทำอาหาร Put my phone on silent. ผมเคยถามอาม่าว่าทำไมอาม่าถึงชอบ Come on, Bob. She got that good, like that good shake and go, Bob. You just, ถ้าทานเด็กคนนี้อารมณ์แบบจอยนะ จริงด้วย Child, this wig is. เราลองเอาขนมปังหน้าหมูไปให้เขากินดีไหมหมะ เป็นความคิดที่ดี อุ้ยอะไรครับเนี่ย เป็นขนมปังหน้าหมูครับ He's so ดู cute. สิครับ อร่อยนะ He said, "Aloy na." What if this is gonna be Off's character as a little kid? อาหารที่ทำให้คนกินยิ้มได้ คนทำก็มีความสุข นั่นเลยเป็นแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ของผม ทั้งอยากเห็นคนที่กินอาหารมีความสุข และอยากให้คนที่บ้านได้ลืมตาอ้าปากสักที Oh, come on, big dreams. แต่ผมเกือบจะต้องล้มเลิกความฝันของผมไป เพราะค่าเรียนนั้นแสนแพง ไม่รู้ว่าผมต้องทำงานพิเศษอีกกี่สิบอย่างถึงจะพอ ผมไม่อยากให้ที่บ้านที่ลำบากอยู่แล้วลำบากไปมากกว่าเดิม ถ้าต้องเจียดเงินทุกอย่างมาจ่ายค่าเทอมให้ผม อยากเรียนที่นี่เหรอ Oh, come on, Grandma. อยากเรียนจะขาด แต่ไม่กล้าเอ่ยปาก ไม่อยากเรียนที่นี่ แต่ม่าอยากส่งได้ปะ Come on, Grandma. ที่ปากไม่กำหนดใจ คือคนที่รู้ใจผมมากที่สุด ตอนนั้นผมคิดว่า Oh, I love Grandma. อย่างที่ผมอยากทำในไม่ช้า และผมจะได้เป็นเชฟที่เก่งที่สุดให้ได้ เพื่อกลับมาตอบแทนบุญคุณที่อาม่าลำบากเพื่อผม ผิดคาดว่ะปีหนึ่งเรียนคำนวณ แม่งเอ้ย I hate math. Oh my gosh. อ๋อ12 สิงหากูสอบเทียบมาอดทนต่อไปวันหนึ่งจะเป็นวันของเรา ล้างให้ด้วย ปี2 Oh, not slamming it down. แม่แค่เลาะกระดูกไก่ยังไปไม่ถึงดาวสักที โอ้ย Poor thing. Now, okay, come on now. You should have known it was gonna do that. You didn't even put them up right. You had them tilt. Ooh. Hey. Ooh. Ooh. He's here. He's here.
Period. This is so fucking cute. Oh, and I forgot Pim is gonna be in this Gun's little sister. So that makes it even more like I really want to watch this. Because I want to see her. Oh, Victor fine ass in here, bro. Look at Pim. Oh my gosh, she looks so cute. Oh, yum. This intro is a bob, low key to not cake off. Oh my god. Ooh, child, that intro. He said he a runner, he a track star. Ooh, not your stomach growling. Okay. And that's when you ran into him, purr. Not give me a hand. I'm crying now, but we just met. He said, what you want my hand for? I don't even know you. Oh my god, I can already tell this is about to be a way different character than we've ever gotten from Off. And I'm kind of excited to see that. Because Off usually plays like the bad boy, you know what I mean? Persona, but like this one, it looks like he's going to be more timid. I'm crying. เอาวางไว้นี่แหละเดี๋ยวมาจัดการเองแปมหน้ามันท่าไปแล้วดูไอ้แป้งมันด้วยว่าตื่นหรือยังถ้าไม่ตื่นนะเรียกมันด้วยนะเรียกมันด้วยถ้ายังไม่ตื่น I hope Gun's little sister is actually playing his sister in this too. That would be so freaking cute. Oh my gosh, she is. Oh my god, this is perfect. Oh, Pim is so adorable, y'all. แล้วคุณเทนจะทำไอเอฟนั่นทำไมอ่ะแต่ว่าตอนนี้ผมกินได้แล้วไงเนี่ยถ้างั้นมื้อเช้าเนี่ยก็กินเยอะๆเลยนะคะเดี๋ยวคุณเทนนั่งเลยค่ะพี่จัดให้ค่ะหิวแล้วค่ะ Oh, he's so cute. I like Off playing this kind of character. He's adorable. Oh, your daddy is fine as fuck. ผมไม่กินแล้วครับ Oh. แต่เมื่อกี้คุณเทนยังบอกว่าหิวไส้จะขาดอยู่เลยนะ Wait, is the way you be eating and doing stuff because of your dad? เห็นหน้าพ่อแล้วกินไม่ลงเลยได้ยังไง Ooh. ผมไม่อยากกินด้วยครับ Ooh. Oh shit. Am I finna take back my compliments for his daddy? อย่ามาเก่งแต่กับพ่อนะ What is this beef? พูดแล้วทำได้ไม่เหมือนพ่อ Ooh. Y'all, what is tea? หลังจากเราเรียนทฤษฎีกันมา2 ปีแล้ววันนี้จะเป็นวันแรกที่พวกคุณจะได้ลงมือปฏิบัติทำจริงๆสักที They said we finally get to cook for real? โจทย์ที่พวกคุณคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วไทยซุปครับไหนพูดมาสิว่ามีอะไรบ้าง แกงเผ็ดแกงไก่แกงปลาไหลชูชีมัสมั่น Ooh, y'all better. ตลกมาก Y'all ไม่ better. หมดเลย Oh, never mind. Never mind. ครับ ต้มยำกุ้งครับ มีอะไรอีก แกงเขียวหวานค่ะ อะไรนะครับ แกงเขียวหวานค่ะ I'm crying, not hungry.
คิดภาพในหัวตามเลยเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าไทยซุปหรือแกงไทยมีเยอะมากมาย ทั้งใส่กะทิและไม่ใส่กะทิ วันนี้นะครับผมจะให้พวกคุณจับกลุ่มละ3 คน โดยทำเมนูไทยซุป1 เมนู They said so we partners right เขียนรูปขึ้นมาแล้วมาพรีเซนต์ให้ผม ส่วนภาคบ่ายจะได้ลงมือทำจริง มีใครสงสัยอะไรไหมครับ วันนี้เป็นวันที่ผมจะได้ลงมือทำอาหารเมนูแรกจริงๆในครั้ง เสื้อครับเชฟ They're so cute. ครับเชฟ No, this shirt needs to be merch. Y'all gonna watch cooking shows? Okay, perfect. Oh, Victor is so fine. Purr. Purr. And he the winner. And he the winner. Period. Go ahead, give him his props. ไอ้ใดไอ้นะทำอะไรดีอะแต่ครั้งเนี้ยเอาแบบจริงจังนะไม่เอาฮาเดี๋ยวโดนช็อตฟิลอีกแล้วพวกผมต้องเต็มที่เพราะมันเป็นหนึ่งในหนทางแห่งความ What, to be on Super Monster ที่จะ Chef? เป็นเชฟแนวหน้าเหมือนในรายการซุปเปอร์ Period. ที่พวกเราทั้ง3 คนนั่งดูด้วยกันทุกคืนวันศุกร์ Oh, okay. He's in school too. I thought he was a chef. Never mind. Never mind. He's in school too. And he hungry because he didn't want to eat with his dad. เซฟพลังงานไว้เดี๋ยวก็หมดวัน ไหวไหมต้นสถิต Oh, he said you're boring. ผมสอนแต่เลคเชอร์มันก็จะน่าเบื่อหน่อยๆออกมานี่มา Oh, what you want us to do? ไม่แต่อันนี้มันไม่ใช่นะหูอันนี้หูอ้อเอา12มาเนี่ยดูว่า Oh, they like assholes. Not that laugh. เอ๊ะมันอะไรนะ I'm sorry So we got beef? stop หัวเราะแหละไอ้พวก3 บอ Not 3B. Ball boom babe. Okay. เหมือน เหมือนขยะเปียก Girl, don't do us. ทำไมพวกมึงดีแล้วไงฮะ Oh, จึง not color. โคตรสวยอ่ะ He said cold soya. Oh, great. คงมีแต่พี่3 ซิ่วนี่แหละที่ตาถึงซิ่วยี่อะไรวะ I like what? ดี Ew. แค่ในรูปเท่านั้นแหละของจริงทำได้หรือเปล่ากูไม่รู้อู้ Why are you picking on us พว for? กเรา3 บอเนี่ยท็อปห้องมาตลอดนะคะ ไม่ได้สอบเทียบได้แบบกระท่อนกระแท่นอย่างน้องใดนะคะ พูดอะไรอ่ะสำเนียกด้วยนะ I'm crying. She said stay in แก line. อ่ะ Don't cut over. เลยแค่ต้มจืดให้น้ำไม่ขุ่นมันจะดีกว่า Ooh. Why put that paper in his mouth and make him be quiet? Ooh. Period. What did I say? What did I say? มาค่อนแคร์คนอื่นเขาทำไมอะตอนเด็กๆแม่ไม่รู้ใช่ปะโตมาได้ทำแบบนี้ โอ้ ใส่คนอื่นเขาอะฮะ He says your family not love you. Why you on me? ออกแรงเยอะๆหน่อยต้นสถิต Not a demonstration. ครับอาจารย์ไม่ได้กินข้าวแรงก็ไม่ He's gonna pass out. มาออกแรงอีก Oh, excuse me. โอเค Oh, excuse me. ต้นสถิตก็น่าจะหายง่วงแล้วด้วย กลับไปนั่งที่ตัวเองแล้วเราไปครับ Child, he even more tired. You wasted my energy. หายใจช้าๆทำทุกอย่างช้า Alright. ๆพลังงานน้อย This boy went into low power mode. I am crying.
am freaking weak. Wait, why does he do this though? I'm fucking weak. โอ้ยพอแล้วจะพาไปไหนพอ I'm crying. They said we gotta get you out of there. นี่อะไรเนี่ย พามาลงอาหารคณะแพทย์ นั่นดิไม่ได้ ใจจริงกูอะมีอะไรอยากจะมานำเสนอพวกมึง นั่นก็คือ What? อยากแนะนำแฟนให้รู้จัก You gotta wait. Who? ไหนใครหลงผิด เดี๋ยวซัดให้ I'm crying. นู่น Oh, ชื่อไฟ you got a crush on him? เป็นไรอ่ะ เขินไม่กล้าสบตา I'm crying. แฟนจริงปะเนี่ย จริง ในอนาคตอะเอา Not in the future. กลัวเขามองมา He said I just like him right now. ชอบก็ไปจีบเขาสิสมมติยืนตรงนี้จะได้เป็นแฟนไหมล่ะโหนะ ไปจีบเลยเหรอ กูไม่กล้าหรอก He said I'm scared. ทิ้ง Oh, เห็นยังไม่มีน้ำอ่ะ กลัวคอแห้งไปซื้อน้ำมาให้ ขอบใจนะ แต่ไม่เป็นไรอ่ะ I'm crying. Not rejected. He said, why you don't want my drink? เราไดนาไมต์แปลว่ารู้จักกันแล้วนะ มันจะลุกตามกู กูไม่รู้จักมึง แต่ปากไม่ตรงกับใจ I'm crying. นายต้องอยากรู้จักมันอยู่แล้ว This oil is all in my เอ้า hair. ไปไหนอ่ะยังไม่ได้กินน้ำแดงเลย แต่น้ำแดงเสียใจนะ I'm crying. His flirt game is strong, ก็ y'all. ดี น้าไปอ่อนเลย เดี๋ยวเฝ้าโต๊ะให้ สบาย I'm crying. Not him counting how many's up here. ป้าป้อมผมเอาผัดครับ แล้วก็เอาหมูทอดด้วยครับ หมูทอดเอาหมดเลยป้า Oh! เอาเศษๆด้วย เอาให้เกลี้ยงเลยป้า เฮ้ย I'm crying. คนอื่นมั้งอะเอ้า มาที่หลังคนอะไรครับเนี่ย มาที่หลังก็กินอย่างอื่นอีกครับ ก็อยากกินอันนี้อะอ๋อ อยากกินหมูทอดนะครับ ชอบใช่ไหมล่ะ That's crazy. มันง่าย You literally bought them all. ก่อนร้อนๆมาด้วยร้อนๆเลย It's him flaunting them in his face for me. He said they're good. That's why you almost dropped one. ถ้าอยากกินอ่ะวันหลังมาให้ทำนะครับ That's crazy. ป้าไม่ต้องทอนว้าวอร่อยจังเลย That is crazy. I'd be mad too. นั่งห้องสมุดเย็นๆเงียบๆ เดี๋ยวก็หมดวันแล้วไอ้เทน I feel so bad for him. I'm trying to figure out why he does this. I mean, I know part of it is his dad, right? But นักศึกษาครับรถเสียครับ ขอแรงนักศึกษาชายช่วยเก็บหน่อยครับผม oh hell no, he the only. Oh my god. Damn. Sue. That's crazy. I might forget it. Y'all gonna have to walk. What, you finna go into overdrive mode? Look, it's moving. Slowly but surely. I'm
freaking weak. ทุกคนเริ่มทำอาหารของกลุ่มตัวเองได้ This oil is literally dripping down on my head. Oh my god. เฮ้ยมันนุ่มๆอุ่นๆดีวะพี่มันเหมือนอะไรวะนึกไม่ออกอ่ะแต่รู้สึกดีอ่ะ Oh my god. What? Not making love to it. ไอ้น้าพันกะทิไม่ใช่นวดอโรมาจะเป็นทำไมเอากูเอนจอยของกูว่าทำอาหารก็ต้องมีความสุขดี I mean, yes, but เมื่อ like, ไหร่จะเสร็จเอ้าเติมน้ำไปอีก why would you put hot water on his hand? ขอโทษไม่รู้ว่ามันร้อนอ่ะเป็นไรปะไม่เป็นแต่กูเป็น Oh, that was nasty. That was nasty. เฮ้ยมึงเอามะพร้าวขูดมาอีกแล้วเดี๋ยวกูฆ่าไอ้ยัยไม่มีแล้วกลัวมาพอดีเชี่ยแล้วทำไงอ่ะใช้ไม่ได้ปัญหาเลยใช้ได้ไปซื้อมาไม่มะพร้าวขูดไม่มีไหนแบบเดี๋ยวเขาซื้อผิดเอาแล้วทำยังไงเนี่ยเอาอย่างงี้มึงทำอย่างอื่นก่อนแล้วเดี๋ยวกูออกไปซื้อเองไอ้น้ำมาดูไก่โอเคได้ I'm mad they just straight up ignored these people. They were like, anyways, back to work. Oh, they're friends? โหเทนมึงจะ10 ป่ะวันเนี้ยเดี๋ยวเพิ่งชวนกูคุยได้ป่าวะ He said, I'm too tired. เซฟโหมดอยู่อ่ะมึงกินหน่อยดิหอมใช่ไหมเพื่อนหอมไม่ Why won't he eat? นี่มึงจะมาชวนพ่อมึงทำไมวะในเมื่อตอนนี้พ่อมึงก็ไม่รู้แอบกินไปดิของอ่ะแล้วแต่มึงดูคนนั้นดิโอ้โหแบกเป้ขาตั้ง Not your heart hurt. เล่นกล้องกูโดนตกแล้วว่ะเฮ้ยมึงกูไปก่อนนะเดี๋ยวกูไปนั่งข้างๆเผื่อเขาจะได้เห็นกู He left his food. You can eat แด it. กให้นะว่าลูกชิ้นนะ Up here. It's how he moving so slow for me. พี่ครับเก็บบอลให้หน่อยครับผม He's in safe mode. He can't kick it. แค่รู้ก็จะล้มอยู่แล้วเตะมาเลยพี่ I'm freaking crying. My dude is tired. ลุงจับเลย He's hungry and tired. แต่มึงเจอกู I'm freaking weak. พี่ลงมัน Oh, เชี่ยโอ้ย I'm freaking crying. ยังหายใจอยู่ปะวะเฮ้ย Oh shit. เฮ้ยอย่าเพิ่งลุก Not up close and personal. โทษทีพอดีผมเตะบอลพลาดโดนหัวคุณอ่ะขอเช็คหน่อยว่าสมองกระทบกระเทือนหรือเปล่า Also, he's in medical school. It's giving, right? Yeah. สมอง Maybe. ไม่รับสารแล้วเหรอโอเคทีนี้ I'm crying. Boy, take the stairs. หน้ากูเหมือนกะทิเหรอวะ No, he wasn't talking about you, กลุ่ honey. มไหนยังไม่เสร็จเร่งมือด้วย เชี่ยไอ้เป้นไปไหนของมันวะ
ล่นไฟนี้ หมดเวลาแล้ว Ooh, time's up. Are they done? ครับ อะไรเอ่ย Oh, it looks good. กลุ่มสองครับ Oh my god. Are they technically cheating because they're still making it even though he said time's up? สีสันสวยงามรสชาติดีมากผมให้สิกลุ่มสาม แกงนางลอยครับ เป็นอาหารโบราณหาทานยาก รสชาติจัดจ้าน ครบทุกสัมผัส ทั้งหวานมันเค็ม I'm มี crying. ความเผ็ดเจือเล็กน้อยด้วยครับ เลือกเมนูได้ดีแล้วก็โดดเด่นมาก Oh, this doesn't look good. Hold on. ยังไม่รู้จักชื่อแกงชนิดนี้เลย Excellent, ain't it? ดีมาก โอ้ I'm จาน crying. นี้ไม่ว่ารสชาติจะดีแค่ไหนแต่ You did hello. ไม่ให้ผ่าน และไม่ว่าจานนี้จะดีแค่ไหน I figured that was gonna happen. มันก็ไม่มีค่าอะไร วายแรงมาก Damn. แต่แรงได้อีก ห่วยยังไงก็ห่วยอย่างนั้น ไม่รู้ที่บ้านเปิดร้านอาหาร Boy, they always got something to say. จริง แต่ใกล้เจ๊งละ เจ๋งที่อะไร เปรม ผมไม่ชอบให้มีคำหยาบในห้อง Okay, well they starting it though. You don't hear what they saying? แล้วกลุ่มคุณ ผมจะสอนให้เรียนรู้การทำงานเป็นทีม รู้จักการทำงานอย่างมีระบบ เย็นนี้ทั้งกลุ่มรับผิดชอบล้างทั้งครัวนี้ด้วย Wait, both of them or just them? Because that's crazy. ใครมันเตะบอลอัดหัวมึงวะไปให้กู Damn, so it was just them three? มึงอย่าห้าวมากนะไอ้ใดกูว่านะไม่ต้องเจอกันเป็นกันดีที่สุด I'm crying. He said he bad luck. กูล้างมาตั้งเยอะแล้วว่าดูมือ Keep going. We ain't done yet. โดนกัดจนแดงหมดแล้วเนี่ยคันไปหมดแล้วว่า ไม่ต้องบ่นเลยนะ มือกูเนี่ยเหี่ยวอย่างกับหน้ายายกูแล้วเนี่ย The quicker we do it, the quicker we can finish. งั้นเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยกูล้างต่อเองน้ามึงไปหายาทาเถอะไอ้ใดด้วย ทิ้งไว้ตรงนั้นนะ You really gonna do it all by yourself? ได้อยู่ แค่บอกเฉยๆเชี่ยฝอยเข้าเล็บ ไหน โอ๊ยโอ๊ยไอ้หนาดิบดิบ ไหนอะ นี่ไง I'm crying. กูว่ามึงสองคนเนี่ยไปพักเถอะ เดี๋ยวกูล้างต่อเองได้ ได้เหรอ I'm crying. ไปเลยไป อ๋อจะดีเหรอเพื่อน They said, alright, ไม่ shit. อยากช่วยมึงนะแต่ว่ามือกูมันก็แดงจริงแหละ ถ้าปล่อยไม่แข็งเลยกูนะ No, Prim, your friend should have stayed at Helps. ฝากด้วยนะ That's crazy. Oh, your dish look good. สงสัยต้องเทให้หมากินแล้วมั้ง มึงทิ้งจริงเหรอเนี่ย ตั้งใจทำนะเนี่ย Aw. And here he come in. My boy needs to eat. He has not eaten at all today. อะไรเนี่ย That was so ไม่นาย cute. Wait, that was so cute though. หอมมากเลยอ่ะ ขอกินหน่อยดิ ไม่ให้ Why are you just gonna throw it away? ส่งการบ้านไม่ทัน เราไม่ได้คะแนนกลุ่มแถมโดนทำโทษล้างจานโดนด่าโดนเยอะเย้ยเพราะว่านายคนเดียวและตอนนี้นะ I would have been like, Katona, but can I have it? ผมหิว เฮ้ย เป็นไรอ่ะ โดนด่าแค่นี้เป็นลมอ่ะ
He said, I'll give it to you. แต่อยู่ดีๆหมาก็โผล่มา ด่าไปเถอะไม่หิวเท่าผมอ่ะไม่รู้หรอก Oh. That shit fire, ain't it? Oh my god, this reminds me of Food Wars. If you've never seen that anime, y'all, this is literally Food Wars. Whenever they eat something that's excellent. He said, I am fully energized now. Off is so cute. ผมไม่เคยเห็นใครกินอาหารที่ผมทำได้น่าอร่อยขนาดนี้มาก่อน นี่ละมั้งความสุขของคนทำอาหารที่อาม่าเคยบอกไว้ ไอ้นามันทิ้งให้เป็นมันเก็บล้างคนเดียวจะดีเหรอวะ No, you shouldn't มัน have. ซะหน่อยมันไล่เราออกเองต่างหากมันรำคาญสิ่งวายๆของมึงอ่ะ ว่าเรากลับไปช่วยมันเถอะ You should have. You don't have to no more. He finished. แล้วแต่จะกลับก็ได้ไปไหมล่ะ Ooh. ไปก่อนนะ Dynamo said, hold on. Wait, not Dynamo. What's his name? Dynamite. I'm crying. ยังไม่กลับอีกเหรอ รออยู่อะดิ Not waiting for me. รอป้ามเลยบอกไปอย่ามาบัง Oh, hiccups. รุนแรงจังวะ มองอะไรอะ Oh, he's trying to watch her. อ๋อ น้องสาวเหรอ That is not his little ลู sister. กคนเดียวครับ อีกอย่างหนึ่งนั่นว่าที่แฟนกู ว่าที่ก็แปลว่ายังไม่ใช่ I'm crying. He said, so that means I still got a chance. เขาจะรู้ป่ะ เอ๊ะ หรือว่าไม่กล้า No, what a whip. I'm crying. มึงรออยู่ตรงนี้แหละ So go talk to her. Go talk to her. And he's still not moving. That's what, just as I thought. Just as I thought. ลองไปก่อนแหละเดี๋ยวมึงขัดจังหวะกู เก่งแต่ปาก สันไป I'm crying. ใจเย็น รุนแรงจังวะ ทำไงถึงจะหายโกรธ เอางี้ มึงไปขอเบอร์ให้กูหน่อยดิ Why would I go get your crush's number for you when I have a crush on you? Dad, you really gonna go do it? Watch him not even ask for her number. Or maybe he did get it, but he's not gonna give it to him. โอ้โห กินหมดเลยเหรอ อร่อยใช่ปะ ไม่อร่อย I'm crying. พูดจาไม่รักษาน้ำใจกันเลยนะ ไม่อร่อยแล้วกินเข้าไปทำไมจนหมดดักไข่ Oh, he know he scolds real quick. ไม่บอกว่าไม่อร่อยแต่ว่าอร่อยมาก ยังพูดไม่ทันจบเลยก็ด่ากันแล้ว He is quick to snap. อ่ะแก้โมโห เดี๋ยวจะจ่ายค่าต้มขาให้แล้วกัน เท่าไหร่ ไม่ต้อง ถ้านายไม่กิน เราก็เอาไปทิ้งอยู่ดี เฮ้ยจะ3 ทุ่มแล้วเหรอ กินเสร็จแล้วก็รีบกลับไปเร็วๆ จะปิดครัวแล้วไปไป Okay, he said leave. งั้นเดี๋ยวทำแผลให้แล้วกัน ไม่ต้องแผลมานิดเดียว แผลมันนิดเดียวแต่รอยมันลึกกว่าที่คิดนะ ถ้าสมมุติว่าโดนน้ำหรือโดนเชื้อโรคเนี่ยมันจะเป็นบาดทะยักได้นะ นี่ขู่ใช่ไหมเป็นหมอ ยังไม่ได้เป็นเรียนอยู่ He said I'm about to be. อ่ะเรียบร้อยแล้ว ผมปิด Oh, ให้ come on, โด Bonnie. นน้ำ2-3 วันก็จะโอเคแล้ว เราก็เรียนปี 3เหมือนกัน ไม่เคยจะเจอเลย มันยังไม่ถึงเวลาที่ต้องเจอบังคับกุ๊ก I'm crying. Oh my god, this is so cute. แค่พูดเฉยๆไม่ได้อยากเจอสักหน่อย Oh my god, this is so cute.
sneaking. Where we going? Does she work here? สวัสดีครับคุณแม่ Oh, ทำไมกลับดึก it's his ผม mama. ไปทำรายงานกับเพื่อนครับคุณแม่ ลูกขอตัวนะครับ Ooh. What is that about? What are you? เย็ดจ้าพี่ไปมาแล้วจ้า All this so you could text somebody? I'm crying. Watch it not be the right number. ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ I'm crying. He gave him his number. เต็มโทรหาเขาก็ต้องเป็นเขาเด้ Not hey babe. โอ้โหเกมที่มึงให้มา You really thought someone would give you your crush's number? Please. Please. ลองดองหรอก ไม่เสียงดัง ไม่มีอะไรครับคุณแม่ ลูกคุยกับเพื่อนเฉยๆครับ Oh, he said Nalaka. ปากเลยนะไอ้ยาเบื่อไอ้กล้ามเนื้อหน้าเรียบไอ้ตะเกียบ โอ้ ไอ้คนโตไปเก็บผ้าลูกหามันจะเป็นฟ้าไอ้แตงกวากบไอ้ลบปุ๊บ ชอบสัตว์ He said talk to me. It's his wallet. We already know. We got lots of monies. We got a lot of money. เกือบลืมแล้วเนี่ย ครับอาจารย์มาถึงมหาลัยแล้วแวะมาหาผมหน่อยนะ ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณนิดหนึ่ง What? ครับ What you do? .สรุปว่าที่อยู่ดึกเนี่ยเพราะล้างจานไม่เสร็จใช่ไหม What did we do? แต่คุณไม่ได้อยู่คนเดียวเนี่ยพาคนนอก Oh, he trying to teach him like you can't always let your friends skip out. They need to help. ไหนเล่าความจริงมาสิ He said I let them leave and I cleaned it by myself. คือผมเห็นเขาจะเป็นลมเพราะไม่ได้กินข้าวมาทั้งวัน Oh, never mind. He's not talking about that. ผมเลยเอาอะไรให้เขากิน ตอนนั้นผมไม่รู้จะทำไงเลยอะครับ จนมันเลยเถิดเลยไม่ได้ดูเวลา แต่คุณก็รู้ใช่ไหมว่ากฎก็ต้องเป็นกฎ เราห้ามนักศึกษาใช้ห้องปฏิบัติการหลัง3 ทุ่ม ยกเว้นมีกรณีพิเศษหรือได้รับอนุญาตเท่านั้น ไม่อย่างนั้นห้องปฏิบัติการก็จะเละเทะอย่างในคุณต้องได้รับบทลงโทษ เตรียมใจไว้เลย Damn, not be prepared for it. How bad is it gonna be? Look, now he even more mad at him. ไม่น่าช่วยอะคณะแพทย์ใช่ไหมเดี๋ยวเจอ Look, he's even more mad. I'm crying. ผมรู้จักคนนี้ครับ ทำไมก่อน โทษครับ รู้จักคนนี้ไหมครับ เคยเห็นอยู่ตึกนู้นนะคะ ตึกนี้หรอขอบคุณครับโอ๊ะเอาขึ้นไป นี่กระเป๋าตังค์ผมนี่ ผมลืมไว้ตอนไหนไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่ะ ขอบคุณนะ ว่าจะไป He said, "Come now." ไม่ต้องพูดไม่ต้องไปหาด้วย หมอตัวสวย I'm crying. ผมเนี่ยนะ He said, "What I do?" มีแต่เรื่อง เมื่อวานก็โดนบอลอัดหน้าจมน็อกวันนี้ก็โดนอาจารย์เรียกไปด่า โดนทำโทษล้างจานทั้งอาทิตย์คนเดียว Damn. ต่อไปนี้นะ ขอให้เราอย่าได้มาเจอกันอีกเลย บาย ถาวร ไป He said, "Bye." มันจะ He's not crying. ไม่อยากก็ได้ I'm fucking crying. กูสอนผมทำอาหารหน่อยดิ ทำอาหาร ที่พูดไปเป็นวรรคเป็นเวรเมื่อกี้ ไม่เข้าใจเลยใช่ปะ It ไหน didn't. ว่าไม่ He heard wah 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 wah. ผมเนี่ยนะตัวสวย เรื่องบอลน่ะมันก็เป็นอุบัติเหตุ แล้วกุ๊กโดนครูทำโทษเนี่ย มันเป็นเพราะผมตรงไหนเหรอ ช่างเหอะ
Facts, because it was your decision to let him stay. แต่ผมไม่พอ You know the rules. Ooh. กูสอนผมทำอาหารหน่อยนะ I'm crying. สอนผมทำอาหารหน่อยนะ please Please. Oh, he's so cute. Not screaming. ทำอะไรอ่ะ ลุกขึ้นมา กำลังขอร้องให้ He said, I'm not going to get up till you agree. ไม่ มาหาเล่นตัวซะด้วย It's the playing hard to get for me. กุ๊บลองกินต้มข่าไก่นี่หน่อยดิ ผมทำเอง Watch it be gross. ลุกแล้วก็เอาไปด้วยนะ โต๊ะนี้จองแล้วห้ามนั่ง ลองชิมหน่อยคำเดียว ผมอยากรู้ฝีมือตัวเอง ไม่กิน นี่แอบใส่อะไรประหลาดๆมาปะเนี่ย เมาคือเรา I mean, that's a fact. I don't know. เจ้าคิดเจ้าแค้นขนาดนั้นเลยเหรอ No, but we never know. กินแล้วจะไปใช่ปะ อือฮึ คำเดียวจบ I mean, it looks alright. You gonna feed him? Ooh. เค็มถูกใจไตถูกตัดเลยครับ I'm crying. แก้กันไง นี่ใส่อะไรประหลาดๆลงไปเนี่ย ผมไม่ได้แกล้งจริงๆนะ ก็ฝีมือ He said I thought I did it สอน right. ไงนะกุ๊กนะผมขอร้องโอ้ แต่ว่ามันก็อร่อยไปอีกแบบเหมือนกันเนาะ เห็นใจไวไปปะเนี่ย งั้นกินให้หมดเลย He just said it's a little salty. That's it. ชั่วโมงเดียวนะกูสอนผมหน่อยชั่วโมงเดียว Oh. ไม่ เราไม่สอน Oh, teach him. กูฟังผมหน่อยกู Not run away. He dipped. ไม่ยอมแพ้หรอกเว้ย Period. Don't give up. Okay. ทำไมเครื่องปรุงมันต้องใส่ถ้วยเล็กถ้วยน้อยถ้วยยิบถ้วยย่อยขนาดนี้เนี่ยเมื่อไหร่จะหมดนะ เดี๋ยวผมช่วยครับกุ๊กเฮ้ย Ooh. หมอมาทำอะไรอีกเนี่ย เดี๋ยวผมล้างให้หมดนี่เลย แต่ว่ากูต้องสอนผมนะ เอ้ย I'm crying. ถ้าหมออยากจะเรียนทำอาหารมากเนี่ยทำไมไม่เปิด YouTube อ่ะ มีตั้งเยอะแยะ มันไม่เหมือนกัน He said it's not the same. I need hands on. เฮ้ยหมอหยุด ทำไมกุ๊กเล่นตัวขนาดนี้เนี่ย เราไม่ได้เล่นตัว ที่เราไม่สอนหมอเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าหมอเป็นตัวซวยหรอกนะ แต่เราไม่เก่งเลยเว้ย เราห่วยที่สุดในคลาสด้วยซ้ำเราสอนใครไม่ได้ ถ้ามีเรื่องที่เราจะ He said, but I tasted your food. It didn't say it's low quality to me. ตอนนั้นหมอแค่หิว หมอกินอะไรก็อร่อยหมดแหละ ไม่หรอก มันเป็นรสชาติที่ผม ไม่ เราไม่สอน แล้วหมอเริ่มมาตื้อเราได้ละ Oh. โอเค ก็ได้ งั้นผมขอมือกุ๊กหน่อย ทำอะไรอ่ะ You gonna give him your number? Damn, not writing it that big. I'm sure he wouldn't have missed it if he wrote it like medium size. ถ้ากุ๊กเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ก็โทรมาได้เลย นี่เขียนตัวใหญ่ขนาดเนี้ยกะไม่ลบเลยมั้ง Facts. Y'all, I wrote the script because we were thinking the same. ผมมีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟัง ผมกำลังหาทางทำต้มข่าไก่ แบบที่เราเคยกินด้วยกันให้กินนะครับ Hmm? Like the one we had together. Well, I mean, we know he was the little boy in the beginning, so maybe he's talking about at his restaurant. Who's she? Huh? วันหนึ่งมี 24 ชั่วโมง มึงเรียนหมอไปแล้ว 16 ชั่วโมง นอนไม่ถึง 4 ชั่วโมง แล้วมึงยังจะไปเรียนทำอาหารอีก มึงไม่เคยอยากทำอะไรคนที่มึงรักกินหรอ เขามาหามึงบ่อยๆเลยเขาต้องการอะไร เขามาเตือนให้กูสอนทำอาหารกูไม่อยากสอน ฮะ เงินหาย50,000 ช่วยช่วยแป้งด้วยนะ เราพร้อมที่จะสอนหมอแล้วนะ หมอแล้ววะ What the fuck? เราคิดค่าเรียน50,000ตกลงครับ Oh shit! I
Alright, you guys, that is it for Cooking Crush episode 1. This show is going to be really, really cute. Episode 1 was super cute, super funny. I love seeing Off playing this type of character because it's way different than what we've ever gotten from him before. So I'm really excited to see what is going to happen in the story. But that is it for me. Y'all like, comment, also make sure to hit that subscribe button as well as the bell notification so you don't ever miss out on any of the uploads. Make sure you are following the Basic Chat YouTube channel. They talk bonus content. That Patreon link is down below as well. And as always, I love you guys. I'll see you guys in the next one. Bye.